จากเรื่องของรัสเซียยูเครนนะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของกรณีของอิสราเอลแม้ว่าสหรัฐอเมริกาชาติตะวันตกนะคะแล้วก็พยายามที่จะมีการพูดคุยหารือเรื่องของการยุติการยิงชั่วคราวโดยเฉพาะในพื้นที่ราฟากลายเป็นว่ากองกำลังของอิสราเอลเองเนี่ยวันนี้ยังคงรุกคืบต่อไปแล้วก็มีการเปิดเผยนะคะจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสื่อของกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่ากองกำลังอิสราเอลมีการโจมตีนะคะไปทางอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินทั่วฉนวนกาซารวมไปถึงในพื้นที่ราฟาแล้วก็ในค่ายผู้ลี้ภัยย่านจาบาเลียอย่างที่ฉนวนกาซาเองเนี่ยมีการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ทางใต้ขณะเดียวกันนะคะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่พลเมืองชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ก็มีการเปิดเผยให้ข้อมูลกับทางสำนักข่าวว่ารถถังของกองทัพอิสราเอลเนี่ยรุกคืบไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของราฟาแล้วก็มุ่งหน้าไปทางตะวันตกของเมืองซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นและก็ยังมีปฏิบัติการต่อไปในอีก3แห่งของภาคตะวันออกปรากฏว่าจากเหตุการณ์โจมตีทางอากาศแล้วก็ทางภาคพื้นดินของกองกำลังอิสราเอลสังหารชาวปาเลสไตน์ไปทั้งหมด35คนด้วยกันทางด้านของกองกำลังป้องกันอิสราเอลออกมายอมรับนะคะว่าได้มีการสู้หรือว่าการโจมตีระยะประชันชิดแล้วก็มีการโจมตีทางอากาศทั่วฉนวนกาซาเพราะนี่คือหนึ่งในปฏิบัติการของการกวาดล้างกลุ่มฮามาสสอดคล้องกันค่ะกับการที่ก่อนหน้านี้มีการแถลงการในย่านจาบาเลียซึ่งเป็นค่ายผู้ลี้ภัยนะชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากก็ปรากฏว่ามีการรายงานว่ากองกำลังอิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไปโจมตีแล้วก็มีการบุกเข้าไปทั้งทางอากาศรวมไปถึงภาคพื้นดินแล้วก็เข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินด้วยค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะกองทัพอิสราเอลยังไปพบกับขีปนาวุธของกลุ่มฮามาสด้วยซุกซ่อนอยู่ในสุสานที่เมืองราฟาของฉนวนกาซานี่แหละค่ะโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลนะคะเปิดเผยว่ากำลังพลในสังกัดไปค้นพบสถานที่เขาเก็บขีปนาวุธเครื่องยิงจรวดในสุสานแห่งนี้ในราฟานะคะโดยอาวุธเหล่านี้เป็นของกลุ่มฮามาสค่ะซึ่งอิสราเอลเชื่อว่าแกนนำหลายคนใช้เมืองแห่งนี้แหละเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายและนำตัวประกันที่เหลืออยู่มาซ่อนเอาไว้นอกจากนี้แล้วนะคะทหารอิสราเอลยังได้ตรวจพบและทำลายเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องในเส้นทางของฟิลาเดลฟีด้วยซึ่งอยู่ในเมืองราฟาเช่นเดียวกันค่ะปฏิบัติการภาคพื้นดินของทหารอิสราเอลในเมืองราฟาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่6 พฤษภาคมเป็นต้นมานะคะทำให้มีผู้อพยพออกจากเมืองราฟาประมาณ 900,000 คนแล้วค่ะก็คาดว่าจะยังมีผู้ที่อาศัยในพื้นที่อยู่ณขณะนี้เหลือจำนวนสักประมาณ 300,000 ถึง 400,000 คนฝั่งของแจ็คซิลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประจำทำเนียบขาวของสหรัฐก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟายังอยู่ในขอบเขตที่จำกัดและยังไม่มีการเริ่มต้นปฏิบัติการขนาดใหญ่ใจกลางเมืองพื้นที่ในเขตชุมชนที่หนาแน่นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้สื่อของอิสราเอลเองก็รายงานว่าสหรัฐสนับสนุนแผนการจำกัดวงโจมตีเป้าหมายในเมืองราฟาเพื่อลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับพลเรือนค่ะขณะที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลเปิดเผยนะคะว่าจรวดส่วนใหญ่ถูกยิงสกัดเอาไว้และก็มีบางส่วนไปตกในพื้นที่ที่เปิดโล่งแต่ก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหายเป็นที่น่ากังวลค่ะหรือว่ามีผู้ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้นะคะนอกจากนี้เองฝั่งของนายฟาลานที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติการโจมตีเป็นแนวร่วมคนสำคัญที่ทำหน้าที่ดูแลการผลิตจัดหาอาวุธนะคะให้กับกลุ่มฮิซบัลเลาะห์อีกด้วยค่ะเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะมีการประชุมคณะมนตรีสงครามของอิสราเอลค่ะได้เห็นชอบเรื่องของการกลับเข้ามาพูดคุยสู่โต๊ะเจรจากับกลุ่มฮามาสผ่านประเทศตัวกลางเพื่อช่วยเหลือตัวประกันโดยณขณะนี้ทีมต่อรองได้รับแนวทางชุดใหม่แล้วสำหรับการพูดคุยในรอบนี้ค่ะนี่คือในการปฏิบัติการของกองกำลังอิสราเอลนะคะที่วันนี้เองยังโจมตีไปทางเมืองราฟาซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเนี่ยให้กับพี่น้องพลเมืองชาวปาเลสไตน์นอกจากนี้นะคะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าการโจมตีเข้าไปของกองกำลังอิสราเอลเนี่ยไม่ได้พุ่งเข้าไปหรือมุ่งเข้าไปแค่กลุ่มฮามาสเท่านั้นเพราะว่าหลังจากที่มีปฏิบัติการเนี่ยกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสเนี่ยก็ออกมาตอบโต้แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่ากองกำลังอิสราเอลเนี่ยมีการยุติการยิงจะเป็นชั่วคราวหรือว่าถาวรกองกำลังฮิซบอลเลาะห์นั้นก็จะยุติเช่นเดียวกันแต่ปรากฏว่ากองทัพอิสราเอลมีการระบุในแถลงการนะคะหลังจากที่ไปโจมตีทางอากาศที่เขตคัฟดัชจาวใกล้กับเขตนาบาติเยทางตอนใต้ของเลบานอน
ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีการสังหารนายมูฮัมหมัดอาลีนัสเซอร์ลาฟาสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์และคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบด้านการผลิตอาวุธยุทธศาสตร์ของฮิสบอลเลาะห์ขณะเดียวกันนะคะทางการของฮิสบอลเลาะห์ก็ยืนยันการเสียชีวิตของมูฮัมหมัดอาลีนัสเซอร์ฟาราบอกว่ามีการเสียชีวิตจริงแต่ไม่ได้บอกว่าเหตุผลเนี่ยเกิดขึ้นนะจากการโจมตีของกองกำลังอิสราเอลหรือไม่บอกเพียงแค่ว่าตัวของทางด้านของฟารานเองนั้นเสียชีวิตนะคะและหลังจากนั้นมากลุ่มฮิสบอลเลาะห์ก็มีการยิงจรวดคัสยูชาหลายสิบลูกเนี่ยโจมตีไปที่ฐานทัพทางเหนือของอิสราเอลเพื่อเป็นการตอบโต้ด้วยกองทัพอิสราเอลระบุแบบนี้นะคะณตอนนี้เองเนี่ยเครื่องบินกองทัพอากาศมีการยิงจรวดฮิสบอลเลาะห์ที่ใช้ในการโจมตีแต่ว่าก็ยังสามารถสกัดกั้นได้โดยที่ไม่ได้มีผู้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะไปต่อนะคะเดี๋ยวจะมีการประชุมกันนะคะจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ค่ะเขาจะประชุมแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจระหว่างกันนะคะเป็นการประชุมสุดยอดไตรภาคีครั้งแรกในรอบ5 ปีเลยจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแต่ละฝ่ายเข้าร่วมด้วยนะคะโดยการประชุมเนี่ยจะจัดขึ้นที่โซลที่เกาหลีใต้ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะลีเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนนะคะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นแล้วก็ยุนซอกยอประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เตรียมเข้าร่วมการประชุมมีขึ้นคือวันอาทิตย์ที่26 พฤษภาคมและวันจันทร์ที่27 พฤษภาคมค่ะการประชุมไตรภาคีนี้เกิดขึ้นภายใต้เงาแข่งการแข่งขันระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนที่ต้องการที่จะแย่งชิงอำนาจด้านเซมิคอนดักเตอร์ค่ะโดยขณะที่รัฐบาลของสหรัฐเองเขาก็ออกมาตรการเพื่อสร้างข้อจำกัดไม่ให้รัฐบาลของจีนเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์รุ่นล่าสุดได้นะคะรัฐบาลของสหรัฐนำโดยโจไบเดนพยายามที่จะหาพันธมิตรเพื่อหนุนการใช้มาตรการควบคุมการส่งออกเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุดค่ะซึ่งการประชุมก่อนหน้านี้นะคะไตรภาคีนี้ถูกระงับนะคะเขาประชุมกันคือปี 2562 แต่ถูกระงับไปค่ะเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยเกิดสถานการณ์โควิดค่ะจีนก็เลยรู้สึกกดดันที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีใต้หันไปใกล้ชิดกับรัฐบาลสหรัฐมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะโดยสหรัฐและพันธมิตรสำคัญของ2 ประเทศในเอเชียเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงไปสู่ระดับสูงสุดในรอบหลาย10 ปีค่ะซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเกาหลีเหนือและการทหารของจีนที่แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะคะการประชุมนี้นะคะจึงตอกย้ำค่ะว่าเกาหลีใต้และญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับการรักษาสมดุลได้อย่างยากลำบากเนื่องจากว่า2 ประเทศนี้นะคะต่างก็มีจีนที่เขาเป็นพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ที่สุดด้วยขณะเดียวกันฝั่งเกาหลีใต้เองญี่ปุ่นเองก็เป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐไปด้วยเหมือนกันทั้ง2 ประเทศมีฐานทัพทหารสหรัฐที่มีทหารประจำการอยู่หลายหมื่นคนนะคะหลายๆท่านนะคะก็เลยติดตามการประชุมที่จะถึงนี้คือ 26-27 พฤษภาคมนี้เพราะว่าอาจจะเป็นบททดสอบแนวหน้าทางการทูตครั้งสำคัญเลยค่ะของการประชุมครั้งนี้นะคะการพยายามที่จะรักษาโมเมนตัมต่างๆในการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะเหลือวาระอีกประมาณ3 ปีเท่านั้นและกำลังเผชิญกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในการเลือกตั้งต่อสภาเมื่อเดือนก่อนค่ะนี่เป็นการประชุมนะอีกครั้งหนึ่งสำหรับจีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นประเด็นเรื่องของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทั้งจีนแล้วก็รวมไปถึงญี่ปุ่นด้วยนะคะ